ทุกคนรู้ป่าวว่าการที่คนคนหนึ่งอยากจะ glow up มันไม่ได้แปลว่าเขาอยากจะดูดีขึ้นเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นเพราะว่าเราทุกคนอยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นเวอร์ชันที่เราชอบเวอร์ชันที่เราภูมิใจหลายๆคนที่ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าอยากจะ glow up อยากจะพัฒนาตัวเองแต่ว่ารู้สึกว่าทำยังไงมันก็ไปถึงจุดนั้นไม่ได้สักทีอยากจะผิวดีอยากจะสุขภาพดีแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ผิวจะบอกว่าไม่ต้องเครียดนะคะทุกคนคือผิวมั่นใจว่าทุกคนคือจะต้องเคยผ่านจุดเนี้ยเราอาจจะยังไม่รู้วิธีที่ถูกต้องว่าเฮ้ยเราควรจะทำยังไงให้เราสามารถไปถึงจุดนั้นได้คือจริงๆการ glow up คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ที่เราเข้าใจว่ามันยากมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความเชื่อผิดๆว่าการที่เราจะ glow up ได้คือเราจะต้องเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยสมมุติว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยเราเป็นคนที่ติดกินหวานมากๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะ glow up คือเราก็ต้องเลิกกินหวานเลยคือมันหักดิบเกินคือยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้สมองมันมีความช็อกว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ชินกับสิ่งเนี้ยคือเมื่อก่อนฉันกินหวานมาตลอดชีวิตแล้วอยู่ดีๆเธอจะไม่กินหรอคือฉันไม่สามารถทำให้เธอได้แล้วถ้าเกิดว่าเราฝืนตัวเองพยายามหักดิบแบบเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันจะเป็นวิธีที่ไม่ยั่งยืนสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับไปทำพฤติกรรมเดิมๆที่เราทำก่อนหน้านี้คือเราต้องอย่าลืมว่าเราคือมนุษย์เราไม่ใช่หุ่นยนต์คิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยภายใน1 คืนคือมันเป็นไปไม่ได้สำหรับพิวการ glow up ที่พิวรู้สึกว่าเห็นผลที่สุดเลยก็คือการที่เราค่อยๆเปลี่ยนนิสัยในชีวิตประจำวันของเราทีละนิดทีละนิดทีละนิดทำซ้ำๆทำเรื่อยๆทำเป็นประจำทุกๆวันคีย์สำคัญก็คือทำน้อยไม่เป็นไรแต่ขอให้เราทำทุกวันก็พอในคลิปนี้นะคะพิวก็เลยอยากมาแชร์7นิสัยเล็กๆที่พิวทำแล้วพิวรู้สึกว่าชีวิตพิวดีขึ้นมากๆทุกด้านไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจ energy หรือว่าความ productive ในการทำงานอย่างแรกเลยคือการแต่งตัวแม้อยู่บ้านอันนี้คือพิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หลายๆคนมองข้ามว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติเราอยู่บ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวก็ได้ปะคือเราไม่ได้เจอใครเราจะแต่งตัวทำไมสำหรับพิวคือการแต่งตัวแม้พิวจะอยู่บ้านมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆอาจจะแค่กวาดห้องถูห้องเนี้ยมันก็รู้สึกว่ามีแรงมากขึ้นคือถ้าสมมติพิวใส่ชุดนอนทั้งวันพิวจะรู้สึกว่าพิวไม่อยากทำอะไรเลยในวันนั้นแค่เราแต่งตัวสะอาดสะอ้านหวีผมให้เรียบร้อยล้างหน้าทาสกินแคร์แค่นี้ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าหรือว่าอะไรเลยแล้ววันนั้นพิวจะรู้สึกดีกับตัวเองมากพิวจะรู้สึกว่าตัวเองสวยแล้วพิวก็จะอยากส่องกระจกคือเราไม่ได้แต่งให้ใครดูแต่คือเราแต่งให้ตัวเองดูเวลาเราเห็นตัวเองในกระจกหน้าตาน่ารักสดใสเราก็รู้สึกสบายใจเราก็รู้สึกมีความสุขแล้วอย่างที่2คือการดื่มน้ำวันละ2 ลิตรคือพิวพูดเลยนะว่าข้อนี้สำหรับพิวเป็นข้อที่ยากมากๆเพราะว่าพิวเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำเปล่าคือพูดจริงๆว่าไม่ชอบกินน้ำเปล่าเพราะว่าชอบน้ำที่มีรสชาติสิ่งที่พิวรู้สึกว่ามันช่วยพิวนะก็คือตื่นเช้ามาพิวจะวางแก้วหรือว่าวางขวดน้ำไว้ข้างเตียงนะคะก็คือตื่นมาปุ๊บพิวก็จะจิบน้ำปั๊บจะได้ไม่ต้องลีลาอะไรเยอะก็คือตื่นมาก็กินน้ำเลยอันเนี้ยก็คือกินไปละช็อตนึงถูกปะแล้วก็หลังจากนั้นระหว่างวันพิวจะใช้กระติกน้ำที่พิวชอบคือพิวรู้สึกว่าวิธีเนี่ยคือช่วยพิวกินน้ำเยอะขึ้นมากๆคือไม่ได้อยากกินน้ำนะแต่คืออยากใช้กระติกน้ำคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเห่อกระติกน้ำมั้งพิวก็เลยรู้สึกว่าพิวอยากกินน้ำทั้งวันเลยก็ไปลองดูนะคะพิวรู้สึกว่าสำหรับพิวมันเห็นผลนะวิธีเนี้ย อย่างที่3คือการนั่งสมาธิปกติพิวจะนั่งตอนเช้าเป็นเวลา5 นาทีก็คือตื่นปุ๊บพิวจะนั่งสมาธิเลย5 นาทีแต่ว่าสิ่งที่พิวทำคือพิวจะไม่ได้นั่งสมาธิแบบเงียบๆคือพิวจะพยายามเปิด guided meditation นะคะหรือว่าเสียงนำสมาธิคือใครที่เป็น beginner เรื่องการนั่งสมาธิพิวก็แนะนำนะช่วยให้เราโฟกัสตามที่เขาพูดแบบจังหวะหายใจเข้าหายใจออกให้รู้สึกว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่บนเตียงนั่งอยู่ที่พื้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือพิวรู้สึกว่ามันก็ทำให้พิวมีสติมากขึ้นมากๆในการใช้ชีวิตแล้วอีกประโยชน์นึงนะคะที่พิวสังเกตเห็นในคนที่เขาชอบนั่งสมาธิคือทุกคนหน้าเด็กมากคือพิวไม่เคยเห็นใครที่นั่งสมาธิแล้วหน้าแก่ทุกครั้งที่พิวเจอคนที่เขาชอบนั่งสมาธิใช่ป่ะแล้วพิวก็ถามอายุเขาอะไรเงี้ยคือหน้าเขาเด็กมากทุกคนคือเขาบอกพิวว่าเขาอายุแบบ30 กว่าอะไรเงี้ยแล้วคือพิวนึกว่าเขาอายุ20 กว่าคือการที่นั่งสมาธิมันช่วยลดความเครียดจริงๆแล้วการที่เราไม่มีฮอร์โมนความเครียดหน้าเรามันก็จะเด็กไปด้วยใครอยากหน้าเด็กก็ไปลองนะคะอย่างที่4คือการขยับร่างกายหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องออกกำลังกายแบบหักโหมแบบหนักๆเหงื่อซกเหงื่อออกคือสำหรับพิวพิวรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องถึงขั้นนั้นคือเราอาจจะแค่เดินหรือว่าเราอาจจะแค่ยืดเส้นสำคัญก็คืออย่าเลือกการออกกำลังกายแบบที่ตัวเองไม่ชอบคืออย่างเพื่อนพิวอย่างเงี้ยชอบคาร์ดิโอแบบว่าไซคลิงหรือว่าต่อยมวยอะไรเงี้ยมากๆคือเพื่อนพิวอินเพื่อนพิวชอบมากแต่ทุกครั้งที่พิวไปพิวรู้สึกว่าพิวไม่ไหวคือเหนื่อยจนต้องร้องขอชีวิตคือพิวรู้สึกว่าพิวไม่สนุกเลยแล้วก็เครียดด้วยมันเหมือนเราฝืนร่างกายเกินไปพิวก็เลยออกกำลังกายแบบที่เป็นโยคะหรือว่าพิลาทิสอะไรพวกนี้แทนหรือใครบางคนที่อาจจะไม่ชอบออกกำลังกายแนวนี้เลยอาจจะชอบเล่นกีฬาก็ลองหากีฬาที่ตัวเองชอบว่าจะตีเทนนิสตีกอล์ฟที่พิวบอกให้ทุกคนหาสไตล์การออกกำลังกายที่ตัวเองชอบคือมันเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันสนุกเราจะสามารถทำมันได้บ่อยยิ่งขึ้นการออกกำลังกายมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆอย่างที่5นะคะคือการไม่กินของหวานตั้งแต่ตื่นนอนคือเมื่อก่อนพิวก็ไม่รู้หรอกแต่พิวเคยไปอ่านเจอรีเสิร์ชของ Harvard นะคะคือเขาบอกว่า
การที่เราตื่นมาตอนท้องว่างแล้วก็กินของหวานเข้าไปเลยมันจะทำให้เกิดอินซูลินสไปค์หรือว่าการที่ทำให้น้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงขึ้นซึ่งมันมีผลเสียยังไงสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราหิวทำให้เราโหยทั้งวันแล้ว energy ระหว่างวันของเราก็จะ drop ไวมากเหนื่อยง่ายเพลียง่ายหงุดหงิดง่ายขาดโฟกัสคือผลเสียมันค่อนข้างเยอะคือเมื่อก่อนพิวตื่นมาพิวก็กินชงมัทฉะกินแล้วก็คือใส่ไซรัปหวานฉ่ำก็คือไม่รู้ไงหิวทั้งวันแบบจริงๆเดี๋ยวก็กินนู่นเดี๋ยวก็กินนี่ดังนั้นนะคะตอนนี้มื้อแรกพิวก็จะไม่กินอะไรที่เป็นของหวานเลยก็จะกินเป็นอาหารคาวเป็นพวกโปรตีนหรือว่ากินเป็นอาหารเป็นมื้อหลักๆนะคะอย่างที่6นะคะคือการเขียน journal หรือว่าการเขียนขอบคุณในแต่ละวันคือเมื่อก่อนพิวเคยทำอยู่ช่วงนึงแล้วพิวรู้สึกว่าพิวขี้เกียจมากเพราะว่าพิวเขียนเยอะเกินต้องตื่นมาแล้วต้องเขียนอีก10ข้อเขียน journal อีก1หน้ากระดาษพิวรู้สึกว่ามันเยอะมากตอนนี้นะคะพิวก็เลยกำหนดให้ตัวเองเขียนแค่3ข้อก็พอ3ข้อเขียนไปก่อนถ้าเกิดคิดออกเรารู้สึกขยันก็ค่อยเขียนเพิ่มคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยทุกคนขอบคุณที่วันนี้เราไปออกกำลังกายขอบคุณที่วันนี้เราดูแลตัวเองขอบคุณที่วันนี้อากาศแจ่มใสแล้วคือตั้งแต่ที่พิวเขียนขอบคุณหรือว่าเขียน journal อะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้พิวรู้สึกว่าพิวรักชีวิตตัวเองมากขึ้นมากๆบางทีคือเราใช้ชีวิตไปโดยที่เราไม่เคยขอบคุณอะไรเลยทั้งที่จริงๆแล้วแค่เราได้ตื่นมามีชีวิตในแต่ละวันพิวก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดีมากๆแล้วเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีชีวิตอยู่สิ่งที่เราอยากทำเราก็ไม่สามารถทำได้อีกแล้วแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการที่เราเขียนสิ่งดีๆในแต่ละวันมันจะทำให้สมองของเรารู้จักโฟกัสสิ่งดีๆมากขึ้นเพราะจริงๆแล้วสมองของเราจะมองหาสิ่งที่แย่ที่สุดเสมอยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะสมมติวันนี้เรามีบทสนทนาที่ดีกับคนประมาณ10คนแล้วอยู่ดีๆมีคนคนหนึ่งว่าเราทุกคนคิดว่าในวันนั้นเราจะโฟกัสอะไรคือโดยปกติแล้วเราก็จะโฟกัส1คนที่เขาไม่ดีกับเราแล้วเราก็จะมองว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลยทั้งที่ความจริงแล้วคือมีอีก10คนที่เขาพูดดีกับเราแต่เราไม่โฟกัสเราไปโฟกัสสิ่งที่มันไม่ดีเพียงหนึ่งเดียวของวันนั้นคือมันไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะแต่มันเป็นเพราะว่าสมองของเราถูกโปรแกรมมาแบบนั้นดังนั้นการที่เราเขียนขอบคุณมันจะทำให้เราหลุดพ้นจากกับดักนี้โดยการบังคับสมองของเราให้ไปโฟกัสกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเราในวันนั้นๆอย่างที่7อย่างสุดท้ายนะคะคือการมีไทม์แบบไม่เล่นมือถืออันนี้คือจะทำตอนตื่นหรือว่าตอนก่อนนอนก็ได้นะคะคือแล้วแต่คนเลยที่พิวเลือกเซตมีไทม์ของพิวเป็นตอนเช้านะคะเพราะว่าคือพิวไปอ่านเจอมาว่าการที่เราเล่นโทรศัพท์เป็นอย่างแรกของวันมันจะทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลของเราพุ่งซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลก็คือฮอร์โมนความเครียดมันจะทำให้วันนั้นของเรากลายเป็นวันที่เราเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวทั้งที่จริงๆแล้วมันเกิดจากแค่ว่าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คมันมีข้อมูลเยอะมากที่เราไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นดราม่าของคนอื่นข่าวภัยพิบัติคือทุกอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้มันมีผลต่อฮอร์โมนความเครียดหมดตอนนี้สิ่งที่พิวทำในช่วงมีไทม์ของพิวนะคะก็คือการนั่งสมาธิเขียน journal อ่านหนังสือหรือว่าฟังพอดแคสต์คือพิวจะทำหลักๆประมาณ 3-4-5 อย่างในช่วงมีไทม์ของพิวแล้วพอพิวทำทั้งหมดปุ๊บพิวก็ค่อยจับโทรศัพท์คือถ้าเรารู้จักใช้ช่วงเวลาตอนตื่นนอนให้เป็นประโยชน์วันนั้นมันจะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเรามีแรงเรารู้สึกว่าเรามีพลังมากๆก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด7ข้อคือใครสามารถทำทั้งหมดนี้ได้คือพิวบอกเลยว่าเก่งมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะค่อยๆหยิบไปทำทีละข้อก็ได้จริงๆพิวมี micro habits อะไรแบบนี้เยอะมากๆแต่วันนี้เอาไป7ข้อพอนะคะไม่งั้นคลิปนี้อาจจะยาวประมาณ10 ชั่วโมงคือมันเยอะเกินใครชอบก็คอมเมนต์บอกพิวได้นะคะเดี๋ยวพิวมาทำให้เพิ่มสำหรับพิวการ glow up มันไม่ได้แปลว่าเราดูแลแต่ภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการดูแลทั้งภายในและภายนอกพอเราดูแลภายในเราดีรู้จักจัดการความเครียดรู้จักดูแลสุขภาพ physical and mental health และทุกๆอย่างของเรามันก็จะดีตามไปด้วยสิ่งที่จะพาเราไปสู่ตัวตนของเราในแบบที่ดีขึ้นได้พิวรู้สึกว่ามันเกิดจากนิสัยเล็กๆอะไรแบบนี้แหละที่เราทำทุกๆวันจนเราได้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเลยก่อนจบคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมมีการบ้านมาให้ทุกคนทำอีกแล้ววันนี้นะคะให้ทุกคนเลือก1ข้อจาก7ข้อที่พิวพูดไปทั้งหมดก็เยอะอยู่เหมือนกันก็ลองเลือกกันมา1ข้อนะคะแล้วก็เอาไปลองทำดูอาจจะลองทำ3 วัน5 วัน7 วันแล้วเป็นยังไงก็มาบอกพิวได้นะคะแต่พิวขอให้ทำจริงๆนะอย่าผิดสัญญากับตัวเองขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวนะคะพิวเชื่อว่าทุกคนในที่นี้สามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ตัวเองชอบแล้วก็ภูมิใจที่สุดได้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย